ภูมิใจสนุกขี่พายุดาบเทวดาดีดูถ้าวันนี้เขาต้องสั่งสอนคนต่ำช้าอย่างนายซะแล้วใครจะสั่งสอนใครกันแน่ก็ยังไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไว้เฮ้ยเรายังมีเวลาแถมพวกเขาเชิญผมมาตัดสินด้วยเฮ้ยเฮ้ยดูไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลอยเพลงพางหลบเปิดทางเขาหน่อยเปิดทางหน่อยวงกว้างเฮ้ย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 ขอบใจที่อ่อนข้อให้ไม่ต้องอ่อนน้อมฉันไม่ได้อ่อนข้อให้นี่สู้ก็สู้ละจะจบแค่นี้เหรอแล้วพ่อจะได้ตายใครจะรับผิดชอบแล้วลูกสาวฉันด้วยว่าไงเดี๋ยวพวกคุณทวงเวลามานานแล้วเพิ่งเกิน5 วันมาได้ไม่กี่นาทีเท่านั้นที่ใช้การกระทวงเวลาฉันหลงกลกันซะละจงหัวโหลพิสูจน์ไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาพิษพวกคุณควรจัดการยังไงเผาเลยคนไหนนั้นที่เป็นขาตาไม่หลับแน่เอาไปจะได้เลิกให้ร้ายคนสักทีกรมอนามัยเอาของกับยาที่ขายในจงหัวโหลไปตรวจหมดแล้วก็ไม่ผิดปกตินี่แล้วมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าจงหัวโหลเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคว่าเราเกี่ยวข้องกับการตายของคนพวกนั้นน่ะมันเกี่ยวอะไรด้วยเหรอพวกเขาเคยมาจงหัวโหลเคยกินยาแล้วก็กินของจงหัวโหลแค่นี้ยังไม่ชัดอีกเหรอเผาจงหัวโหลเผาจงหัวโหลอย่างเงี้ยอย่ามาแล้วอะไรนะอย่ามาแล้วไปอย่าอะไรนี่หมอไหนเนี่ยอย่าแก้มาแล้วเจี๋ยอีตัดสินว่ายังไงเจ้านายเจ้านายผมพบยาแก้พิษแล้วจริงเหรอลองกับหนูตะเภาแล้วด้วยนะไม่มีปัญหาเลยหนูตะเภาไม่เหมือนคนนะใช่เอาเหล้าพี่ที่เก็บได้มาเหล้าพวกนี้แหละลูกน้องฉันถูกยาพิษเพราะดื่มมันแต่แกกล้าพอก็ดื่มมันแล้วใช้ยาแก้พิษของแกดูแล้วฉันจะเชื่อแกเป็นคนแรก
ได้ ไม่ได้คราวก่อนอาไปทดลองยาจนเกือบตายไปแล้ว ครั้งนี้ให้ผมกินเอง ถ้าเป็นอะไรไปอ่ะเอ้าเจ๊อี ผู้หญิงกินนี่ฮะ ใหญ่ถึงกว่า ฉันเอาตัวเองทดลองยาเป็นการพิสูจน์ได้แล้ว ถ้าผ่านไป2 วันจะไม่เป็นอะไร ก็แสดงว่ายานี้ได้ผล ขอให้ทุกท่านให้เวลาอีก2 วัน สารวัตรเหล้าไทยนี้ถูกคนใส่ยาพิษหรือเปล่าเพื่อจะใส่ร้ายจงหัวหลวงคุณเอากันไปตรวจดูด้วยสารวัตร ถ้าหากว่าเดาไม่ผิดต้องเป็นเชียนอูอี้ใส่แน่ ยาที่เรากินคนก็มาก็เพื่อแก้พิษของเฉียนอูอี้ ถ้าคุณเฉินไม่เป็นอะไร ก็พิสูจน์ได้ว่าโรคติดต่อที่ว่าเนี่ย ความจริงมีคนใส่ยาพิษสารวัตรครับ ส่วนเรื่องจับคนวางยาเพื่อมาลงโทษเนี่ย มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณอยู่แล้ว ผมต้องสืบให้สุดล่าฟ้าเขียวพูดแบบสุภาษิตจีนไง พวกเราก็เฉียนอูอี้ไม่เกี่ยวกันนานแล้ว เรื่องนี้สารวัตรก็รู้นานแล้วไม่ใช่เหรอครับ อย่ามาชี้นำผมไม่ได้โง่ ผมฉลาดนะสารวัตรนะ คงจะไม่ได้สงสัยผมนะ ทางที่ดีทำตัวให้ดีไว้ ไม่งั้นติดคุก ๆยึดทรัพย์ด้วย ถ้ายาเข็มนี้ได้ผล ก็แสดงว่าในเหล้าถูกเฉียนอูอี้ใส่ยาพิษไว้จริง แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคุณสงสัยใคร คุณเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญมาก ยอดเยี่ยมมากนะไม่รู้มีแฟนหรือยัง วันนี้เราได้มาพบกันแล้ว อย่าร้องไห้สิ ฉันดีใจไปหน่อยนะ แล้วเธอมาอเมริกาได้ยังไงเลย อย่าจะมาพูดอีก เธอมาอเมริกาปีกว่า แต่ไม่เขียนจดหมายมาสักฉบับให้ฉันรู้เธอปลอดภัย ฉันห่วงแทบตายเนี่ย ไม่ได้จดหมายจากฉันเลย เธอส่งไปเมื่อไหร่ล่ะ ประมาณ2 เดือนได้แล้วอะ ตอนนั้นฉันออกจากเมืองจีนมาแล้วทำไมไม่ส่งเร็วกว่านั้นล่ะ เรื่องนี้พูดไปแล้วมันยาวมาก เรือที่ฉันขึ้นเพื่อหนีจากเมืองจีนน่ะมันเป็นเรือบรรทุกลูกหมู เรือบรรทุกลูกหมู ลูกหมู หมายถึงถูกขายไปอเมริกาเป็นคนงานเมือง ตอนนั้นฉันถูกบังคับให้ไปทำงานบนเกาะเต่า ยังส่งจดหมายมาไม่ได้ แล้วตอนที่หนีจากเกาะเต่ามาที่ซานฟรานซิสโก ไม่มีที่อยู่แถมได้รับบาดเจ็บ ก็เลยส่งจดหมายมาช้าไป เธอมาหาฉันถึงที่นี่คงลำบากไม่น้อยสินะ ไม่ได้เสียเสี้ยวของเธอหรอกก่อนหน้านี้เซิงหนูเล่าเรื่องนายของเขาให้ฟัง แต่นึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเธอเนอะนึกไม่ถึงจริงๆว่า เธอผ่านมันมาได้ยังไง ทุกครั้งที่ฉันพบอันตราย แค่คิดถึงเธอ หรือได้ดมของสิ่งนี้ ก็ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับฉัน ฉันต้องผ่านมันไปให้ได้ เจอี เธอเป็นยาชุบชีวิตให้ฉัน เธอรู้ไหม
แก่ อยากมีความสุขไหมวางใจนะจะได้ความสุขคุณได้แน่รับรองเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยชุล่ะอันนี้ว่างๆก็มานะจะได้ความสุขคุณได้แน่ ไม่เชื่อไปถามคนในตลาดดูก็จะรู้ เชิญค่ะเท่าแก่ถ้าฉันปรนนิบัติได้พอใจ ก็จ่ายให้เยอะหน่อยนะ มันก็อยู่ที่ว่าเธอจะเก่งแค่ไหน ถ้าวันนี้ทำให้ฉันตายเป็นสุข ฉันก็ไม่งกกับปีศาจยั่วสวัสดอย่างเธอหรอกใครอ่ะใคร ไม่มีอะไรฉันเก็บมาจากข้างถนนน่ะไม่มีอะไรหร ใคร อก อ่ะโอ้ยใครอ่ะไม่เอาละไม่เอาละ นี่ ไม่เอา เท่าแก่อย่าเพิ่งไปสิ มา เท่าแก่ฉันลด เอา ให้ ไว้ครา นะ วหน้ากันแล้วกัน โอ้ย เฮ้ยนี่ ไอพอหรือยัง ถ้าเธอยังไออย่างเงี้ยฉันจะทำงานยังไงล่ะเฮ้ยเนรคุณจริงๆฉันดันเก็บมาก็เลยต้องซวยเองอ่ะเอาไป รีบกินให้อิ่มแล้วนอนซะอย่ารบกวนฉันทำงานอีกเฮ้ยังมาโกรธอีกเหรอมีสิทธิ์อะไรนะเฮ้ยถือว่าชาติก่อนติดไว้แล้วกัน ชาตินี้ฉันจะคืนให้ทั้งต้นทั้งดอกเลย เอาไปกินซะให้อิ่มรักษาให้หายแล้วใส่หัวไปนี่ห้ามส่งเสียงอีกนะกิน Hi honey หายฮันนี่ทำไมหายหน้าไปนานล่ะ หรือว่าลืมฉันซะแล้ว เข้ามาสิ Okay สวัสดีครับ คุณมูซิลหรอน่าจะวันนี้ไปผมจะลดยาลงครึ่งหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายก็ขอให้บอกกับพยาบาลนะ ผมจะได้ปรับปริมาณให้ใหม่ วางใจเถอะครับจะทนเจ็บได้ สิทธิ์พี่ กลับมาเมื่อไหร่ ก็เพิ่งจะกลับมาพอได้ข่าวว่าเธอเจ็บเนี่ยก็รีบมาทันทีเลย คุณคนนี้คงจะเป็นคุณหมอหนีมู่ซีใช่ไหมฮะ ไม่ทราบว่าผมรู้จักคุณเหรอ เขาเป็นเพื่อนรักกับสารวัตรทางผมรู้จักกับเขา สวัสดีครับ ผมจินใต้เป่า จินไท่เป่า หรือว่าคุณคือคนที่ส่งของขวัญและการดเชิญมาเชิญผมไปทานข้าวหลายครั้งแล้ว เสียดายเหลือเกินนะครับ ที่คุณคืนของขวัญให้ผมทุกครั้งเลยแถมไม่เคยรับคำเชิญของผมด้วย ไม่มีผลงานไม่อาจรับ อีกอย่างหนึ่งผมอาจไม่ชอบสังสรรค์กับพวกนั้น แต่ผมเป็นคนชอบคบมิตร หวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะรับความเชิญผมนะ ท่าทางเขาดูไม่สนใจสิทธิ์พี่เลยนะ ฉันว่าสิทธิ์พี่คงเสียแรงเปล่าแล้วล่ะ ไม่เป็นไรฉันเป็นคนที่มีความอดทน
คนที่จินไต้เป่าต้องการน่ะยังไงฉันก็ไม่วางมือง่ายๆก็เหมือนเธอนี่แหละอย่ามีน้ำใจนักเรื่องของหัวอิงสงให้เข้าไปจัดการเองเธอยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อเขามันคุ้มค่าแล้วเหรอเธอทุกคนจะรู้ว่าฉันคือคนที่ห่วงใยเธอมากที่สุดในโลกเธอบาดเจ็บฉันก็ปวดใจนะ ทั้งโรงพยาบาลเนี่ยฉันชอบที่นี่ที่สุดเลย เมื่อก่อนเวลาที่ฉันไม่สบายใจ ก็มักจะมาที่นี่ เห็นคนไข้ที่เคยแต่นอนอยู่บนเตียงมาถึงนี่ก็วิ่งได้เดินได้ อารมณ์ดีขึ้นมามากเลยล่ะ อ๋อเจอีเรารีบไปหาหมอให้หมอตรวจร่างกายเธอก่อน เดินเล่นเดี๋ยวก็เดินก็ได้นี่ เจ้าค่ะ ฉันมีเพื่อนอยู่นี่คนหนึ่งเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะ ได้สิ ผมเป็นห่วงคุณทั้งวันเลยคิดว่าคุณเป็นอะไรไป เมื่อเช้าเลยให้เพื่อนช่วยตามหาคุณจนทั่ว สุดท้ายสารวัตรมาบอกว่าคุณเอาชีวิตไปเสี่ยงตามมาได้ เดี๋ยวคุณหมอหนี ผมไม่รู้ว่าพวกคุณอยู่เมืองจีนรักษากันยังไง แต่ที่นี่ยาไม่เคยผ่านการตรวจสอบ ห้ามคนใช้เด็ดขาด ถ้าเธอเป็นอะไรไปเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อจับคุณเข้าคุกให้ได้ ไม่เกี่ยวกับพวกเขาหรอกจะตัดสินใจไปเองทั้งหมดเนอะสารวัตรทางก็อยู่ก็เป็นพยานได้นะ พยาบาลพาเธอไปห้องคนไข้แล้วตรวจร่างกายทั้งหมดเลย ค่ะคุณหมอ เจอี ขอให้คุณไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นผมจะเรียกยาม หมอครับผมแค่อยากอยู่ ไปซะ วางใจเถอะเพื่อนผมคนนี้รักษาคนไข้เต็มที่อยู่แล้ว ฝากแฟนของคุณไว้กับเขาต้องปลอดภัยแน่ เชื่อผม โอ้ เขาไปไกลแล้ว ท่าทาง คงจะไม่กลับมาเร็วนัก ยังมองอะไรอยู่คุณหมอ ไม่ได้มองอะไร น่าอยากจะฆ่าคนอย่างนี้ จะหลอกผมได้เหรอบอกตามตรง หมอต้องเลือกถอย ไม่ก็พยายามสู้ศัตรูหัวใจคนนี้ ไม่ธรรมดา ศัตรูอะไร ผมกับเธอเป็นแค่เพื่อน อย่าคิดมากนะ ไม่เจอแค่วันเดียว ก็แทบคลั่งอย่างนี้ ฟ้าเพิ่งสางก็เรียกหาคนมาช่วย เนี่ยระเพื่อนธรรมดา ถ้าหมอไม่สนใจเธอ เธอแค่ออกไปหาเพื่อน จะร้อนรนอย่างนี้หรอหลอกตัวเองน่ะได้ แต่ว่าหลอกเพื่อนอย่างฉันไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่านายพูดอะไรนะ นี่เอานะนายอย่าหนีความจริงนะหมอนะนายก็รู้ว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงที่ดี เอาชนะใจเธอสิคุณพยาบาล ฉันนอนในนี้นานแล้ว อย่าออกไปเดินเล่นบ้าง อะไรนะ เธออยากออกไปเดินเดินน่ะเดิน พวกเรายุ่งมาก คุณควรอยู่เฉยๆทำตัวเป็นคนไข้ที่ดีดีกว่านะ เธอบอกว่าเธอยุ่งมาก ก็เลยอยากให้คุณพักผ่อนเนอะ เดี๋ยว เธอดุมากเลยนะ สวัสดีค่ะฉันชื่อเจียอีฉันแค่มาตรวจร่างกาย แต่พวกเขาเห็นฉันเป็นคนไข้สาหัสเนอะ เธอมาตรวจร่างกายเหรอ ฉันเอาตัวเองมาลองยา เอายาที่ยังไม่ได้ผ่านการทดสอบฉีดเข้าตัวเองเนอะ อะไรนะ ฉันเป็นพยาบาลแล้วก็ทำงานที่นี่ด้วย งั้นเหรอ งั้นเธอก็แอบเอายาสลบฉีดให้เขาแล้วให้หลับไม่ตื่นซะเลยสิ นี่เธอนี่โหดจริงๆนะ แต่ว่าความคิดนี้ฉันก็เคยคิดเหมือนกัน แสดงว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่เกลียดเขา
ที่จริงเอมี่เป็นคนดี เป็นพยาบาลที่ดีด้วย เพียงแต่สื่อสารกับคนไม่เป็นเท่านั้นเนอะ งั้นเธอหมายความว่า ฉันจิตใจแย่กว่า ไม่ใช่ ฉันเห็นว่าเธอนอนอยู่บนเตียงนานเกิน เลยอารมณ์ไม่ดี เฮ้ย ฉันเบื่อจะตายอยู่แล้ว โรคอื่นฉันรักษาไม่เป็น แต่เรื่องนี้ฉันช่วยได้นะ อากาศในห้องเนี่ยอึดอัดแทบตาย หายใจไม่ออกเลยอะที่นี่สบายกว่าเยอะเลย ขอบคุณมาก ไม่ นะ เป็นไรหรอก คราวหน้าถ้าอยากออกมาสูดอากาศเรียกฉันได้ทันที แต่ว่าอย่าให้เอมี่รู้นะ ว้าวสวยจังเลย วางใจเถอะ อีกไม่นานแผลของเธอก็จะหาย ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ อยากดูดาวตกเหรอ เธอรู้ได้ยังไงอะ เมื่อก่อนตอนที่อยู่เมืองจีน ก็มีดาวสวยอย่างนี้ ฉันก็อยากเห็นดาวตกเหมือนกันนะ อยากอธิษฐานเหรอ เธอก็เหมือนกันละสิ อธิษฐานอะไรเหรอ บอกก็ไม่เป็นจริงนะสิ อืมแล้วเธอล่ะ โอ้โห สวยจังเลยอะ นี่ เจ้าใบอย่างนายถ้ายังไม่หายฉันคงทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่ได้มีข้าวเหลือเฟือจะเลี้ยงนี่ เฮ้ย เพราะนายแล้วทำให้ฉันเสียลูกค้าไปหมด ถ้ายังไม่หายอีกฉันจะเอาไปทิ้งข้างถนนซะ ปล่อยตามยถากรรม เฮ้ลูกค้ามาแล้วอืมมาแล้วมาแล้ว เร็วหน่อยดิเร็วหน่อย มาแล้วแหม อืม มาแล้วจ้ะ อืมว่าไงจ๊ะ วันนี้ไม่รับแขก แหมมีคนแนะนำมาไว้หน้ากันหน่อยดิอะไรแล้ว นี่คนที่ มา แนะ แล้ว นำแกมาฉันก็ไม่รับเหมือนกันนั่นแหละ ใส่หัวไปนะ เห็นนางนี่ที่จะเลือกลูกค้าแล้ว ฉันจ่ายเงินนะเฟ้ยจะยอมไม่ยอมก็ต้องทำเนี่ยทำไปเล่นตัวอย่างนั้นเนี่ยห้าม ออกไปนะ ห้ามมาแล้วห้ามมาอยู่แล้ว จะถอดเสื้อแค่ ใส่หัวไปนะ ออกถอด ออกไป เรื่อง ออกไป ฝันเรื่องอะไรจะไป แก ฮะเรื่องอะไรจะอ้อยฮะเรื่องเธอกล้าตบหน้าฉันนะคิดว่าฉันสู้เธอไม่ได้หรือไงฮะน้องกูจะใจร้ายกำลัง ทำร้ายผู้หญิงมันขี้ขลาด ฮะ รังแกผู้หญิงต่ำยิ่งกว่าเดรัจฉานสิกันจะบอกให้ เหมือนหมา อุ๊ยอ๋อที่แท้มีกิ๊กอยู่ในนี้แล้วอ่ะไอ้น้ำชัยถ้าสนใจเรามาร่วมด้วยช่วยกันไหมฉันลุยก่อนแล้วนะไม่รอแล้วกำลังหื่นเต็มที่เลยเนี่ยที่มาเนี่ยเขาหื่นนะ ไอ้คนขี้ขลาด กล้ารังแกผู้หญิง แต่ไม่กล้าเจอหน้าฉันอย่างนั้นเหรอฮะ หื่นอยู่ไม่สน มันก็น่าอยู่หรอกเต่าขี้ขลาดอย่างแกน่ะพอเจอหน้าฉันก็วิ่งหนีหางจุกตูดทุกทีอยู่แล้วอะใช่ไหม ได้ฉันจะดูซิว่าใครกันแน่ที่จะวิ่งหางจุกตูดเนี่ยให้มันต้อง มาสิ แหม นายจีก็มาสู้กับฉันนี่ ถ้าใครไม่ช้า ถ้าแกชนะ ผู้หญิงข้างล่างน่ะ ก็จะเป็นของแกทันที ได้โอ้นี่มันไม่กลัวเลยหรือไงเนี่ยหน้าตาเราดุขนาดนี้โอ้ยมันเตะสนั่งพับเพียบแล้วอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เลือดเต็มหน้าเลยไม่เอาแล้วหายหื่นแล้วพอแล้วเลิกไม่หื่นแล้วจ้า นี่เป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ นี่นายบาดเจ็บเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย หนักมากไหมฮะแผลที่ขาเธอยังไม่หายดีนะควรพักอีกสักหน่อยเนี่ย โอ๊ย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แถมบรรยากาศในโรงพยาบาลก็น่าเบื่อออกจะตายไป พยาบาลนั่นน่ะก็น่าเบื่อ ฉันอยากไปเร็วๆ อยากไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้างั้นเธอก็เดินช้าหน่อย ค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบนะ มา นั่งพักก่อน ขอบคุณโอ๊ยหลายวันมาเนี้ยเธอดูแลฉันตลอดเลย ฉันถือว่าติดค้างน้ำใจเธอ หวังว่าสักวันจะชดใช้ให้ อย่าพูดอย่างนั้นสิ ช่วยคนทำให้มีความสุข
อีกอย่างจะเป็นพยาบาลที่นี่ด้วย เจอีเธอควรพักดูอาการในห้องออกมาเดินอย่างนี้ทำไมอะ ผ่านไป2 วันแล้วร่างกายฉันก็ยังดีอยู่นี่คงไม่เป็นไรแล้วล่ะ คนในโรงพยาบาลไม่พอฉันอยากรีบกลับไปทำงานเนอะ ตราบใดที่หมอยังไม่รับรองเธอก็ยังเป็นคนไข้อยู่ยังต้องตรวจต่อไปสารวัตรทางบอกว่าเล่าการพิสูจน์ออกมาแล้วว่ามีพิษจริงเธอรู้ไหมว่าอันตรายแค่ไหนกลับปะ เอ๊ะทำไมตื่นแล้วล่ะทำไมไม่นอนต่ออีกหน่อยฮะ ฉันกลัวพวกมันจะมาแก้แค้นเราก็เลยต้องระวังตัวไว้หน่อย ถ้าเลือดยังไม่หยุดจะพาเธอไปโรงพยาบาลดีกว่านะ ไม่เป็นไรแค่แผลตื้นๆไม่ถึงก็ตายหรอก เธออยากได้ลูกค้าไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงไล่เขาล่ะ ฉันรู้จักคนคนนั้น เคยเห็นมันขายยาเสพติดให้เด็กๆ ไม่ใช่แค่มันหรอก คนที่ขายยาทุกคน ฉันแค้นจนอยากจะถลกหนังพวกมัน ฉันเคยสาบานว่า จะไม่ยอมให้พวกขายยาแตะตัวฉัน เธอก็โดนพวกมันทำร้ายนี่ ไม่อย่างนั้นฉันไม่ช่วยเธอหรอก เธอช่วยผิดแล้ว ฉันถูกศัตรูทำร้าย ไม่ใช่พวกขายยา ฉันกลับคิดว่า เฮ้ย ถึงผิดก็ช่างเถอะ ถ้าไม่ได้เธอ ฉันก็หนีมือไอ้นั่นไม่พ้นแน่ ขอบคุณมาก ตั้งแต่ฉันช่วยเธอมา ไม่เคยพูดดีกับเธอสักครั้ง วันนี้เธอกลับมาขอบคุณฉันควรเป็นฉันขอบคุณเธอถึงจะถูกนะ นี่ วันนี้เธอไม่ต้องกินขนมปังแล้ว เอ้อไม่รู้นะเนี่ย ว่าเธอก็ยิ้มเป็นด้วย ถนนด้านหลังอพาร์ตเมนต์ชอบมีพวกค้ายามาขายยาบ่อยๆ บางทีพวกมันก็ตีกัน หรือบางทีก็ลงโทษพวกคนที่มีความแค้นกับมัน ช่วงก่อนฉันเห็นตำรวจคนหนึ่งตายอยู่นั่น ฉันเห็นเธอก็นอนอยู่ตรงนั้น ดังนั้นก็เลยคิดไปเอง พี่สาวฉันก็ตายอยู่ตรงนั้น อืม พี่สาวฉัน เสียเลือดมากจนตาย ถ้าตอนนั้นมีคนผ่านมายอมช่วยเขา เขาก็คงไม่ตายหรอก แล้วพ่อแม่เธอมาจากเมืองจีนเหรอ พ่อฉันเคยเป็นคนงานในเหมืองที่เกาะเต่า จนภายหลังมาที่นี่ ก็มีเจียมตัวไปแต่งงานกับสาวฝรั่งเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นพอคลอดฉันมาก็หนีไป ฉันไม่ว่าหรอก ต้องมาเป็นเมียคนจีนจนๆ มันไม่ง่ายนะนี่ แล้วทำไมเธอไม่หางานที่ดีกว่านี้ทำอะ แล้วอย่างเนี้ยไม่ดีเหรอ พ่อฉันตายตอนฉันได้10 ขวบ ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ต่อให้เป็นผู้ชายยังอยู่ไม่รอดเลยภาษาอะไรกับฉันที่เป็นผู้หญิงคนเดียว พี่สาวฉันก็ขายเนื้อหนัง แต่หนักแน่นไม่พอเดินไปคบพวกค้ายาเป็นแฟน2-3 วันถูกซ้อมทีจนสุดท้าย คนอย่างพวกฉันต่ำช้ามาก ใช่หรือเปล่า
เธอเคยช่วยฉัน ฉันก็ช่วยเธอ เราทำให้มีอะไรติดค้างกัน เธอไม่ต้องดีกับฉันหรอก ยังไงหลายวันมานี้เธอยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะฉันก็แค่ช่วยนิดหน่อยเอง ฉันช่วยเช็ดหน้าให้มาถอดหน้ากากออกฮะถึงยังไงตอนเธอสลบฉันก็เห็นแล้วนี่ หลอกเล่นหรอกนะยังไม่เห็นหรอก ใครจะไปรู้ว่าใต้หน้ากากนั่นซ่อนอะไรเอาไว้ มาแล้ว ครับผม เร็วจังเลย ไปเลย พวกมันคนเยอะ นี่เธอบาดเจ็บอย่างเงี้ยสู้ต่อไม่ไหวแล้ว อย่าออกมาสินะ อย่าส่งเสียงด้วยรู้ไหม เธอจะทำอะไรอ่ะ ใช้เงินเคลียร์ได้ก็ใช้ ยังไงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอนะอย่าเอามาเด็ดขาดเชียว เข็นฉันออกไป ไม่ได้เธอเจ็บหนักอย่างนี้แล้วเนี่ย ถึงฉันจะบาดเจ็บ แต่ก็ไม่จำเป็นที่ให้ผู้หญิงที่ร้ายอาวุธมาปกป้องฉันหรอก อย่ามาดูถูกฉันนะ เฮ้ยข้างบนน่ะขึ้นมาเลย ได้พี่มา เฮ้ย แน่นอน เจ็บแสบ มา ยังแสบหน้าไม่หายนี่ไงนี่ เฮ้ย นั่งรถเข็นนั่นแหละตามมาเลย ลุยเลย มันนั่งรถเข็นอยู่ไม่ต้องกลัวมัน โอ้โห ขามันใช้ไม่ได้หรอก ขามันยาว มันใช้ขาปลอมมาดิ เข้าไปดิลงไป ขาปลอมแน่เลย เออ จะตังค์ไปแล้วเดี๋ยวให้ตังค์เฮ้ย มีโอกาสรับไหมดิ โถ่ไม่เอาดีกว่าเอาเพลงกันหมดเล นี่ ย ดูไม่ถึงจริงๆว่าจะเก่งอย่างเนี้ยอ๋อนี่เธอเป็นอะไรอ่ะพระเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ฟังนะค้นหาห้องทุกห้องให้ทั่ว ต้องหาผู้หญิงไว้ให้เจอ อีกอย่างเราจะต้องตายเพราะยาเท่านั้น อย่าให้ใครรู้ว่าถูกฆ่าตายเนี่ย เข้าใจ ไป เฮ้ย ไปหัวอิงสง พวกแกบุกมาที่นี่นี่จะมารักษาหรือว่าจะมาเยี่ยมไข้ล่ะ ชัด เออ อันนี้ชัดเจน ตราบใดที่เจียอียังปลอดภัย แผนใส่ความจงหัวโหลก็ล้มเหลว วันนี้ก็เลยมาเก็บเธอสินะ สารวัตรคราวนี้เห็นหรือยังว่าใครน่ะเป็นตัวการ ชัดเจนมากเลย คุกนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยติดคุก100%ยึดทรัพย์ด้วย อันนี้ไว้ทีหลัง เฮ้ย ยังดูอีกแล้วหน้า หน้า ตำรวจ ตำรวจนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้เกรงใจเลยไม่ต้องเกี่ยว เฮ้ย จ่อไว้จ่อหัวไว้ เฮ้ย เดี๋ยวยิงโป้ง ตำรวจจะไม่ทำอะไรจ่อหัวไว้เฉยๆจ่อไว้ ยอมครับยอมถ้าอยากยิงโป้ง นั่นอะไรเนี่ยหยิบมาสิคุณตำรวจโอ้ลองตรวจดูสิมันเป็นอะไร ต้องพิสูจน์ก่อน อ๋อ ถึงจะรู้ว่าเป็นตัวเดียวกับโรคที่ระบาดอยู่หรือเปล่า งั้นฉันฝากด้วยแล้วกันเพื่อน นึกมาถึงว่า นายจะช่วยศัตรูหัวใจ อืม อุ้ยจุดใจดำ โทษทีนะคือฉันจะต้องไปจัดการเจ้าเชื่ออะไรก่อน พรุ่งนี้จะมาหานะ ไปต้องไปโรงพักยึดทรัพย์ไหม ยึดทรัพย์ด้วยครับ ยึดมาโอ้โหท่านตายวายโอ้มันมาดักอยู่ตรงนี้ พวกแกคิดว่าหนีพ้นเหรอ เฮ้ยเอาไงพี่เด็กๆลุย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใหญ่ใหญ่เข้ามั่งเด็กๆแย่ ไม่ใช่เรื่องของพวกแก อย่ามายุ่ง เอางั้นไปเลยงั้นไปเด็กๆฟังไปเย้ต้องเขียนแล้วเนี่ยถ้าถึงมือเขียนนี่รอดยากเลยให้โอกาสมาหลายเที่ยวแล้วจะอบ เฮ้ย เอาพี่ไม้เอาเลย ถอนไม่เลี้ยง เฮ้ยโย่เขียนแล้วเฮ้ยโย่เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยโย่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ยอ๋อเฮ้ยย่าอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ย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 ย่า อาจารย์เป็นเหมือนดังพ่อข้าอาจารย์ก็เหมือนข้าพ่อ นี่คือผลของการฆ่าอาจารย์ฉัน หยุดนะฮะอ้าวไม่เห็นหัวผมหรือไง ผมเป็นสารวัตรของที่นี่ควรให้ผมทำตามกฎหมาย ผมบอกให้คุณหยุด คุณยังไม่ยอมหยุด ผมแจ้งข้อหาคุณได้นะ เอาตัวเขาไปอ้าวทำไมใครมาดึงออกไป อุ้ย ห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้ โอ้ย จริง ว่าไงเมื่อคืนนี้จับคนร้ายได้ไหม ๆ ฉันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมาบอกกับนายนะหมอ ว่าไง จะฟังเรื่องไหนก่อนดี ข่าวร้ายก่อนกันแล้วกัน เพื่อนของนายถูกจับโทษฐานฆ่าคนตาย ใครอะ หัวอิงสง หัวอิงสง เขาฆ่าคนที่ชื่อไม้ แล้วข่าวดีคืออะไร โอ้ศัตรูความรักของนายถูกจับฐานฆ่าคนตายไง นายพูดอะไรกันแน่เนี่ย คือข่าวนี้มีทั้งดีแล้วก็ร้าย อยู่ที่นายจะมองหัวอิงสงคนนี้เป็นยังไง ถ้านายมองเขาเป็นเพื่อนของเพื่อน นั่นก็ย่อมเป็นข่าวร้ายล่ะแต่ว่าถ้านายมองเขาเป็นศัตรูความรัก นี่ก็ย่อมเป็นข่าวดี ถ้าหัวอิงสงต้องติดคุกเพราะฆ่าคนตายเฉินเจอีก็จะต้องเป็นของนายอย่างแน่นอน หลักฐานของฉันมีผลต่อการตัดสินว่ายังไง ให้ฉันช่วยนายหน่อยไหมคำเดียวสั้นๆ โอเคหรือไม่โอเค เจียอี ฉันพักอยู่กับสิทธิ์พี่ นี่เป็นที่อยู่ของเขา ถ้าเธอมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะ ฉันน่ะไม่ชอบติดหนี้บุญคุณของใคร อย่าพูดอย่างนั้นสิ เรื่องเล็กแค่นี้เองเนอะ สิหรอเราไปกันได้แล้ว ซิวเหรอจำไว้นะ กลับไปแล้วอย่าเพิ่งออกแรงมากล่ะ ถ้ามีเวลาก็นวดขาบ่อยๆ มันจะช่วยให้ดีขึ้นได้ ขอบคุณมากนะ สิหรอไปได้แล้วสิหรอเวงสงก็ไม่เยี่ยมเธอบ้างมาฉันบอกเธอแล้วไง ในโลกนี้ไม่มีใครรักเธอเท่าฉัน คราวนี้เชื่อแล้วสิ เจอี มูซี ผมมีข่าวดีมาบอก ผลการตรวจของคุณออกมาแล้ว ร่างกายคุณปกติดี ออกจากโรงพยาบาลได้ จริงเหรอคะ ยาต้านพิษที่ฉีดได้ผลดี พวกเราเอาสูตรยาจากเซิงหนูมาผลิตยา ให้กับคนที่ถูกพิษพวกนั้นแล้ว ถึงตอนนี้ผลการรักษาดีมาก ความทุ่มเทของฉันกับเซิงหนูไม่สูญเปล่าจริงๆ ฉันจะไปหาอิงสงเดี๋ยวนี้ล่ะ เจอี มีอะไรเหรอคะ มีเรื่องอะไรเหรอ มีเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย หัวอิงสงเขาฆ่าคน และถูกจับแล้ว ขอบคุณมากที่ช่วยเขียนรายงานเรื่องโรคระบาดนั้นให้ ในที่สุดเรื่องก็จบแล้ว เจอี ได้ยินมูซีบอกว่าเธอถูกจับฐานฆ่าคนเป็นความจริงเหรอ เป็น
เป็นความจริงเจ้า แล้ว รายงานของสารวัตรเขียนว่าทำไปเพราะป้องกันตัวฉันเลยถูกปล่อยตัวมา ครั้งนี้ถือว่าโชคดี แต่ไม่ใช่ดีทุกครั้งนะเอาไป เขาบอกว่าครั้งนี้เธอดวงดี ถือว่าครั้งนี้โชคดีไปนะ แต่ครั้งหน้าไม่แน่หรอก หมายความว่าเธอต้องระวังตัวเองหน่อย เข้าใจไหม รู้แล้วล่ะ ดีมาก ขอบคุณมากนะครับ อืม ไปเถอะ คิดว่าเราฟังไม่ออก ฟังออกทุกคำเห็นเขาจูจีกันแล้ว ภายในใจเป็นไง ตุบตับบ้างไหมจี๊ดไหม คิดว่าฉันเป็นคนชอบฉวยโอกาสอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่านายจะไม่ได้ใจคนอื่น แต่ที่นายได้ คือจิตสำนึกที่ดี สมกับเป็นเพื่อนของฉัน ไป ฉันจะเลี้ยงเหล้านายเอง แต่แก้วเดียวนะ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ยโอ้จะพวกค้ายาข้างนอกกำลังคุยถึงคนใส่หน้ากากที่มีวรยุทธ์สูงอยู่จริงเหรอ ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นคนใช้ที่หัวอีสงตามหาอยู่นะ เฮ้ย มันกล้าไปมีเรื่องกับพวกค้ายา เฮ้ย ถ้าหากมันตาย ฉันจะกินบัญชีแค้นนี้กับพวกตระกูลหัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยอ้อ คงรู้นะว่าควรจะทำยังไงอ่ะ ครับ ชื่อหลอน สิทธิ์พี่ ผมเคารพพี่มาตลอด แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่บอกไม่ได้ ผมรู้ว่าในใจของพี่เนี่ยต้องการจะสร้างผลงาน แต่วิธีก็ควรจะสง่าผ่าเผยหน่อย ชื่อหลอนพูดถึงตรงนี้ฉันไม่สอนทางอาจารย์คงไม่ได้หรอกอาจารย์เคยสอนพวกเราว่าจะทำงานใหญ่อย่ากังวลกับเรื่องเล็กบางครั้งเมื่อมีเป้าหมายแล้วก็ต้องใจเหี้ยมพอจะต้องมีความกล้าเจอเทพฆ่าเทพทำไมลืมซะล่ะ โรงฝึกที่พวกเฮือนนั้นตั้งขึ้นให้อาจารย์นั้นถูกคนมาก่อกวนพวกเขาขออาจารย์ให้ส่งผมไปช่วยเขา นั่นเหรอที่จริงเนี่ยนะเก็บนายไว้ข้างกายคอยช่วยงานฉันก็เสียของไปหน่อยความจริงฉันก็เสียใจแต่ฉันก็อยากจะมีคนที่เหมือนพี่น้องอยู่ สิทธิ์พี่ ไม่เป็นไรฉันเคยบอกนายแล้ว ถ้าวันใดนายรู้สึกว่าฉันชั่วช้าฉันก็จะมุ่งไปในเป้าหมายของตัวเองบางทีวันนี้นายอาจจะรู้สึกว่าฉันต่ำช้างั้นนายก็ไปเถอะ